ว่าจะให้มันคือโอ้มันคือแต่เก่ามันมาจากบ้านไหนมาแต่บ้านเวียงคุกมาที่เวียงคุกกูน่ะคุณละมาแต่ไก่ตัวแถวท่าบอปุ่นตัวเนี่ยคนไข่แน่ไปยุ่ยังพุ่นเอาไปเฮ็ดบังไฟอยู่หันอยู่เวียงคุกยุ่กับไผอยู่เนี่ยเอาอยู่กับพลาเพิ่นกุศลบุระที่อันย้ายจืนเนี่ยมาจากบ้านไหนมาจากอำเภอเพ่นพุ่นละทุอำเภอเพ่นเมืองอุดรบนตัวหันมาได้ผัวอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แถวหันละแถวไหนแถวบรรทัดบ่เคยได้ยินโอ้ผู้ใหญ่บ้านบรรทัดว่าเจ้าโอ้บ้านบังไฟประหลาดตัวนั้นแมนย้ายหมอดเดสันอยู่บ้านไหนโอ้มาจากโคราชฉันเองมาคือบ้านคือหมูเขาดอกแต่มาเอาผัวอยู่แถวหนองคายนี่แหละอยู่แถวชานเมืองเนี่ยอยู่ชานเมืองเนี่ยแถวบ้านน้องท่าหน้าไก่เนี่ยนั่นแถวนี้แหละผัวแม่นไผ่ผัวกูเป็นผู้ใหญ่บ้านจุ้ยชื่อว่าจังใดกูจำชื่อผัวกูไปได้ครับว่าจำเรื่องเลือดอีบ้านผัวได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเอาเลยผัวกูเด้อได้เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆจืนดีใจว่าชานพอจะดับตำแหน่งปุ๊บรู้ว่าคะแนนตัวเองนำเอาเรื่องคันนี่ตื่นเช้ามาประกาศหอกระจายข่าวเลยว่าจังไดขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับผม ต่อไปนี้ผมไม่ได้เป็นคนแล้วนะว่าได้เป็นคนแล้วเป็นอย่างอ้าวก็เป็นผู้ใหญ่บ้านยังไงมึงคิดว่าคนเป็นอย่างเดิมคือกันกับเป็นผู้ใหญ่บ้านทั้งบรรทัดบ่เอาเป็นจังไดอุ้ยเพิ่นได้เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆเพิ่นไปประชุมเอาธรรมดาต้องประชุมเนี่ยเพิ่นประชุมนี่ประชุมแล้วบัดสิเมื่อบ้านเพิ่นละย่างจังสี่แม่จังไดเอาป่วยบ่เหรอเอ้าเล่าคือยังคอยแจ้ยันตำแหน่งเฟียดกลับมาผ่านหน้าวัดมาหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อถามเลยโยมผู้ใหญ่บ้านมาแต่สายมาแต่ประชุมเฮ้ยคนที่ญาติก็เสือยับก็เราเอาย้ายผมท่องนี่เดี๋ยวอยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหนบุญละเขาอยู่ผู้เวียงขอนแก่นบุญละที่ขอนแก่นผู้เวียงแล้วพ่อหนามันคือไดโนเสาร์โอ้เราย้ายนี่เดี๋ยวอยู่บ้านไหนโอ้ยขอมาตั้งแต่บุรีรัมย์พุนลาบ้านข่อยบ้านเบาน้อยบุรีรัมย์บุรีรัมย์แถวอำเภอคูเมืองพุ่นน่ะแต่ว่าไงมาเอาลูกเอาผัวอยู่เนี่ยอยู่แถวหนองคายเนี่ยอยู่ใส่บ้านเจ้าอยู่ใส่เนี่ยอยู่รอขางวัดโพชัยนี่ล่ะอ้าวผัวเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่เป็นกำนันบ่ผัวจะเป็นยังเป็นสปลผัวข่อยน่ะอ้าวอะไรวะสปลกูเคยได้ยินแต่อปพรอบตแม่นหยังสปลกระซับปลือหันดีสร้างสิวัจักน้ำปูแท้เก่งแท้คำย่อน่ะเก่งหันแล้วสปลสับปลืออบตองค์การบริหารส่วนตำบลออกองค์การขนส่งอาหารทางอากาศกูเรียนมาสิแปลเง่าแท้อกนั่นแม่นหยังออกเอากูก็เข้าดูอยู่ว่าโรตัสบิ๊กซี่ก็ได้คักตัวละเนาะอย่างความย่อนี่เฮ้ยวัดสุคนน่ะใครเนี่ยอยู่แล้วอันต่อปอนี่แปลว่าต่อปอนี่คือสิเมนตะปูผิดเตะปากปุ้ยนั่นแหละคุณยังไปว่ามันลิ่งหนูได้อีหมอผู้ใดออกมากะว่าผู้ใดออกมากะว่าเอายังใส่หัวบาดเอามุ้งกุดกูตัวนี้กูนี่อย่างมุ้งกุดประกวดนางสงการผ่านมาหันลาชนะเลิศมึงนี่นะประกวดนางสงการคนงามได้ที่หนึ่งแม่นบอกได้ที่หนึ่งชนะขาดแล้วโอ้ประกวดจะคนประกวดตะกูผู้เดียวเอาแล้ววันนี้ผู้ใดเป็นกรรมการเอากระดานไส้กูโอ้หลานไส้บอกมึงจะไปหาขี่ตัวพี่ขี่ตัวน้องทำไมมันใส่อยู่หันมันขโมยพานผ่ามานั่นบางเว้นนี่ไปทำบุญน้ำกูเนี่ยอยู่ในวัดเนี่ยขาครับว่ากูเอาพันก็ได้มาขโมยพันไปอีบาปหนากูพี่คนบุญน่ะรักของวัดของว่าพอดีคนบุญคนบุญจะไหนกูไปทำบุญกูได้เลยตัวไหนบอกงี้ลูกไอ้เฮ็ดกูแห้งหลายเลยเพื่อนนี่ปอบมึงตัวไหน3ผู้ใดให้หลวงพ่อเพิ่นว่าจังได๋กูทำบุญเสร็จหลวงพ่อเพิ่นเลยบอกว่าโยมนั่งลงพนมมือขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นแล้วก็ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเพิ่นว่า2หูกูเลยจืดเอ้ยท้องวัดเพิ่น
3มาแท้ว่าสะดอก เออ เอ เอาหยังใส่เนาะบาดนี้เนาะ บ้านนี้พ่อกูจิกลับกูก็เลยแนมไปเห็นนั่นกระปุกน้ำชา เออ กูก็เลยไปลิ้นให้เพิ่น เออ ตอนกูกำลังลิ้นหลวงพ่อเพิ่นเลยว่า ว่า โยมระวังหก อุ้ยเกือบเป็น38ต้นเนี่ย บัดนี้กูกำลังจิกลับกูมาปีนเกือบกูเห็นเลขอีกละบัด โตไหนล่ะบาดเนี่ย 10 เครื่อง ใครเป็นออกจากวัดซ่าก็นั่นได้10 ล้อรถ แต่ว่ากันนี่นะ รถ10 ล้อบ่ ได้ดี